สวัสดีค่ะวันนี้ฝนตกพรำๆนะคะนกก็ออกหากินอาหารเช้าค่ะที่สวนหย่อมนี่ค่ะครอบครัวนกออกมาหากินอาหารพอฝนตกแล้วจะมีแมลงเล็กๆออกมาเขาก็จะมาหาอาหารกินตอนเช้าสวนหย่อมนี่จะเป็นแหล่งหาอาหารของนกนะคะนี่ค่ะกำลังกินอาหารใหญ่เลยจะเป็นครอบครัวนกเอี้ยงนะคิดว่าเป็นนกเอี้ยงนะคะนกชนิดนี้ธรรมชาติที่สวยงามรอบบ้านใกล้ๆบ้านนะคะเดินหาอาหารกันไปทั่วเลยค่ะมีความสุขของเขาอะค่ะเพราะอาหารเยอะมากตอนนี้มแมลงเล็กๆออกมาฝนตกพรำๆความสวยงามของธรรมชาติค่ะความสวยงามของธรรมชาติ